ขณะที่กระทรวงกลาโหมของรัสเซียเองนั้นออกแถลงการณ์นะครับคุณผู้ชมครับว่าทหารรัสเซียนั้นปลดปล่อยหมู่บ้านได้อีก3หมู่บ้านก็คือพูดง่ายๆยึดหมู่บ้านได้เพิ่มอีก3หมู่บ้านหมู่บ้านที่สำคัญนั้นก็คือโรโบทีเน่หรือว่ารูโบทีนในแคว้นซาปอริเซียทางตะวันออกเฉียงใต้นะครับรวมถึงหมู่บ้านกรีโมเคและก็ลุกยันซีนะครับในแคว้นคาคีฟทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนสำหรับหมู่บ้านโบเรติเน่นั้นเนี่ยมีความสำคัญเชิงสัญลักษณ์เพราะเป็นหนึ่งในหมู่บ้านจำนวนหนึ่งที่ยูเครนนั้นยึดได้ในการปฏิบัติการรุกตอบโต้เมื่อปี 2566 แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยถ้าจำกันได้เนี่ยตะวันตกนั้นออกมายินดีบอกว่ายูเครนเนี่ยมีความคืบหน้าในการยึดหมู่บ้านได้หวังเป็นการปูทางเนี่ยในการที่จะเคลื่อนกำลังเนี่ยเข้าไปยังเมืองเมลิโทโปแต่ต่อมาเนี่ยก็ไม่เป็นไปตามแผนนะครับในขณะวันเดียวกันนั้นยูเครนยอมรับครับได้ถอนทหารออกจากหมู่บ้านลุกยันซีกับวอฟชานในแคว้นคาคีฟหลังถูกรัสเซียโจมตีอย่างหนักเพื่อรักษาชีวิตทหารแล้วก็หลีกเลี่ยงความสูญเสียในชีวิตและได้เคลื่อนกำลังพลเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งที่บอกว่าได้เปรียบกว่าตลอด2ปีที่ทำสงครามทั้งรัสเซียและยูเครนมักใช้คำว่าเคลื่อนไปยังตำแหน่งที่ได้เปรียบกว่าแทนการถอยร่นนะครับหมู่บ้าน2แห่งที่อยู่ห่างกันประมาณ30 กิโลเมตรและอยู่ใกล้กับชายแดนรัสเซียการยึดวอฟชานแม้ไม่ได้มีความสำคัญทางทหารและอาจจะทำลายขวัญกำลังใจทหารยูเครนโฆษกกองทัพยูเครนกล่าวย้ำด้วยประโยคเดิมนะครับว่าสถานการณ์ในแนวหน้ากำลังยากลำบากแต่ยืนยันว่ากองทัพนั้นจะไม่ยอมให้รัสเซียยึดดินแดนเพิ่มอีกซึ่งต่อมาในวันเดียวกันประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ที่เพิ่งยกเลิกเดินทางไปต่างประเทศก็อ้างว่าทหารยูเครนสามารถรักษาเสถียรภาพชายแดนแคว้นคาคีฟได้บางส่วนและส่งทหารไปเสริมต้านทานการรุกคืบของรัสเซียการรุกคืบชายแดนอย่างเหนือความคาดหมายของรัสเซียนั้นทำให้ยูเครนต้องอพยพพลเรือนในพื้นที่เสี่ยง 8,000 คนนักวิเคราะห์เชื่อนะครับว่ารัสเซียนั้นอาจจะบีบให้ยูเครนเนี่ยโยกทหารจากแนวรบอื่นมาที่คาคีฟอย่างเช่นเมืองยุทธศาสตร์อย่างชาซิฟยาในภูมิภาคโดเนตที่รัสเซียนั้นพยายามยึดอยู่ในขณะที่ทางด้านแอนโทนีบริงเคนนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐก็แถลงข่าวในกรุงเคียฟว่าสหรัฐนั้นกำลังเร่งส่งกระสุนยานหุ้มเกราะขีปนาวุธและระบบป้องกันภัยทางอากาศให้กับยูเครนและหวังว่าเมื่อส่งไปถึงแนวหน้าแล้วเนี่ยครับซึ่งบริงเคนนั้นก็พูดเป็นนัยสำคัญบอกว่าสหรัฐนั้นเนี่ยไม่ได้มีการเร่งเร้าให้ยูเครนนั้นเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีนอกยูเครนแต่อย่างใดแต่ยูเครนต้องตัดสินใจด้วยเองว่าจะทำสงครามนี้อย่างไรนั่นก็คือหลายฝ่ายก็กำลังวิเคราะห์คำพูดของแอนโทนีบริงเคนว่าเหมือนกับเปิดทางอนุญาตให้ยูเครนนั้นใช้อาวุธของสหรัฐอเมริกาโจมตีแผ่นดินของรัสเซียได้ครับคุณผู้ชมนะคะไปที่จอร์เจียกันหน่อยนะคะนับตั้งแต่ที่รัฐสภาได้มีการลงมติเห็นชอบ84ต่อ30 เสียงในการรับรองกฎหมายที่กำหนดให้องค์กร NGO กลายเป็นองค์กรที่เป็นเรียกว่าเป็นองค์กรที่ต่างชาติแล้วก็รวมไปถึงองค์กรที่เกี่ยวกับเรื่องของการก่อการร้ายนะคะขณะเดียวกันเนี่ยก่อนหน้านี้จะเห็นว่าการผลักดันของกฎหมายตัวนี้มีการหยิบยกขึ้นมาถกเถียงกันอยู่หลายครั้งแล้วก็มีกลุ่มเยาวชนกลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยออกมาประท้วงไม่เห็นด้วยกับการที่สภาเนี่ยจะมีการนำกฎหมายตัวนี้มาบังคับใช้มีนักวิจารณ์หลายคนเนี่ยมองว่ากฎหมายตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าจอร์เจียกำลังเข้าใกล้วงโคจรของรัสเซียหรือง่ายๆเนี่ยเขามองว่าตัวนี้เป็นกฎหมายปิดปากเรื่องของสิทธิเสรีภาพมีการชุมนุมนะคะของกลุ่มผู้ประท้วงในการต่อต้านร่างกฎหมายองค์กรต่างชาติยืดเยื้อมาอย่างยาวนานตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาจนล่าสุดนี้มีประชากรกว่า 100,000 คนออกมาเดินขบวนแล้วก็มาประท้วงต่อต้านรัฐบาลครั้งยิ่งใหญ่ขณะเดียวกันค่ะพรรคจอร์เจียดีนยังคงให้คำมั่นสัญญาว่ายังไงก็ตามเนี่ยจะไม่ถอยจากการบังคับใช้กฎหมายองค์กรต่างชาติกลุ่มผู้ชุมนุมเองก็ประกาศเช่นเดียวกันเหมือนกันว่าก็จะมีการชุมนุมครั้งนี้และเป้าหมายสูงสุดไม่ใช่แค่การต่อต้านกฎหมายตัวใหม่แต่เป็นการขับไล่พรรคจอร์เจียดีนค่ะนะฮะนี่คือไม่ยอมนะครับไม่ยอมที่บอกว่ารัฐบาลนั้นจะมาควบคุมเรื่องของการใช้เงินทุนจากต่างชาติเข้ามาเคลื่อนไหวในประเทศโดยเฉพาะเคลื่อนไหวทางการเมืองเคลื่อนไหวด้านความมั่นคงนะฮะคนจอร์เจียส่วนหนึ่งบอกไม่ได้สามารถควรจะให้ทำได้ใช้สิทธิ์แบบนั้นได้แต่รัฐบาลมองว่ามันกำลังสร้างปัญหาให้กับทางด้านในส่วนของจอร์เจียในอนาคตด้วยนะครับทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรัสเซียอังเดรเบลูซอฟมีการแถลงต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรถึงเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติการทางทหารรัสเซียในยูเครนบอกว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมโดยเฉพาะการได้รับชัยชนะทางทหารและก็การบรรลุตามแผนของวลาดิเมียร์ปูตินนอกจากนี้สิ่งสำคัญคือว่าความสูญเสียนั้นต้องเกิดขึ้นน้อยที่สุดขณะที่ในโครงสร้างนะคะการปรับเปลี่ยนตำแหน่งการบริหารฝ่ายความมั่นคงของรัสเซียที่มีการปรับเปลี่ยนอย่างชัดเจนอีกหนึ่งตำแหน่งนี่ก็คือการย้ายนิโคลายปาตูเชฟจากเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยไปดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาของวลาดิเมียร์ปูตินด้านอุตสาหกรรมต่อเรือ
ทางด้านของเดมิตรีเพสคอฟค่ะโฆษกของทำเนียบรัสเซียบอกว่าอันนี้แม้ว่าความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างชัดเจนแต่ว่าหน้าที่ใหม่ของนิโคลายปาตูเชฟค่อนข้างซับซ้อนและก็มีความสำคัญมากทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียด้วยค่ะครับนั่นแหละฮะก็คือเอาเซอร์เกย์ซอยกูมานั่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแทนแล้วก็นิโคลายปาตูเชฟเนี่ยที่เป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงก็ไปเป็นที่ปรึกษาของปูตินดูแลเรื่องของการต่อเรือนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยรัสเซียนั้นเนี่ยต้องการที่จะเพิ่มศักยภาพของกองทัพเรือเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นและในสถานการณ์สงครามที่เกิดขึ้นนั้นต้องยอมรับนะครับว่ารัสเซียนั้นสูญเสียเรือรบเดี๋ยวไปหลายลำโดยเฉพาะในพื้นที่ทะเลดำนั่นเองนะครับในขณะที่ทางด้านวลาดิเมียร์เซเลนกี้ผู้นำของยูเครนนั้นเนี่ยครับสั่งเลื่อนการเดินทางไปต่างประเทศของเขาออกไปทั้งหมดนะครับหลังมีรายงานว่ากองกำลังรัสเซียได้รุกคืบเข้าไปในแคว้นคาคีฟทางตะวันออกเฉียงเหนือโดยมีการโจมตีทั้งทางบกและทางอากาศในหลายพื้นที่ทางด้านนายพลเซอร์ฮีเมลนิกผู้บัญชาการกองกำลังยูเครนที่คาคีฟซิตี้เปิดเผยว่าทหารยูเครนเนี่ยกำลังเปิดแนวรบ3แห่งกับกองกำลังรัสเซียในคาคีฟโดยมีการปะทะกันอย่างหนักใกล้กับเมืองวอฟชานและก็ลูเซียนซีส่งผลให้ทหารยูเครนนั้นต้องถอยร่นไปตั้งหลักในพื้นที่ปลอดภัยในขณะที่กองทัพรัสเซียโจมตีทางอากาศใส่คาคีฟซิตี้นะครับโดยได้ทิ้งระเบิดถล่มอาคารที่อยู่อาศัยทำให้มีผู้เสียชีวิต1คนบาดเจ็บอีก24คนล่าสุดนั้นกระทรวงกลาโหมรัสเซียเปิดเผยเนี่ยครับว่าสามารถที่จะยึดชุมชนบูโรวัสกาและโจมตีกองกำลังยูเครนที่เมืองเวเซลวอฟชานและลิปซีแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับทางด้านของยูเครนนะคะตอนนี้หลังจากที่กองกำลังของรัสเซียนั้นบุกโจมตีไปในหลายพื้นที่ทำให้ยูเครเนโกบริษัทพลังงานแห่งชาติของยูเครนออกแถลงการทันทีค่ะเรื่องของการใช้มาตรการฉุกเฉินในการตัดกระแสไฟฟ้าในทุกภูมิภาคของยูเครนระหว่างช่วงเวลาคือ3 ทุ่มของถึงเที่ยงคืนนะคะตามเวลาท้องถิ่นในแต่ละวันขณะเดียวกันเนี่ยนะคะทางด้านของยูเครเนโกให้เหตุผลว่าสิ่งสำคัญในการต้องใช้มาตรการนี้เนื่องจากการปฏิบัติการของกองกำลังของรัสเซียไปสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงความต้องการใช้กระแสไฟฟ้าที่เพิ่มสูงขึ้นในช่วงที่อากาศเย็นแม้ว่าผู้นำของรัสเซียก่อนหน้านี้เคยออกมาพูดถึงประเด็นเรื่องนี้ว่ากองกำลังของรัสเซียเน้นการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนมากขึ้นส่วนหนึ่งก็คือกระบวนการทำให้ยูเครนนั้นปลดอาวุธแล้วก็รัสเซียเองก็แสดงความเชื่อมั่นว่าการโจมตีทางทหารนั้นจะไปส่งผลกระทบต่อการดำเนินการของกองกำลังยูเครนค่ะ